ทักษิณปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับเพราะไม่ได้ทำผิดไม่มีทางจะยอมรับความผิดครั้งนี้จะขอสู้ต่อในกระบวนการยุติธรรมยืนยันทักษิณไม่ได้ทำผิดเพราะทักษิณเป็นคนที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เรื่องการละเมิดไม่มีทางทำเด็ดขาดก็อย่างที่เมื่อวานนะครับตั้งแต่คุณวิสุทธิ์ชัยนรุนประธานวิปรัฐบาลจนมาถึงวรชัยเหมมะเนี่ยมันเห็นร่องรอยของพรรคเพื่อไทยมันเห็นร่องรอยของทักษิณชินวัตรอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยจะยกข้อกล่าวอ้างว่าเพราะเขาไม่ได้ทำซ้ำอีกเลยคือถ้าเป็นคนธรรมดาที่ฟังภาษาคนเป็นต้องรู้เรื่องแล้วแต่มันก็จะมีคนฟังไม่รู้เรื่องฮะลุงปนัสยาบอกว่าหวังว่าวันนี้จะได้เห็นผู้ต้องหาคดี112ได้ประกันตัวเช่นกันก็บอกแล้วไงก็จะมีคนที่พยายามจะไม่รับรู้เรื่องราวแต่เรื่องตั้งแต่เช้านี่จบแล้วใช่ไหมฮะจนถึงวินาทีนี้จบแล้วนะก็ได้ไม่ต้องรอลุ้นไปแล้วไม่ต้องรอลุ้นแล้วประกันไปแล้วเท่าไหร่500,000วงเงิน500,000แล้วก็ให้วางเรื่องของหนังสือเดินทางก็คือห้ามออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่ได้รับอนุญาตก็เห็นแกได้รับอนุญาตไปทุกที่นะนะฮะค่ะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเพราะว่าจากการเปิดเผยของคุณวรชัยเหมมะคณะที่ปรึกษาฝ่ายการเมืองของรองนายกเองก็บอกว่าหลังจากที่ศาลอนุญาตให้ปล่อยประกันตัวนายทักษิณถามว่านายทักษิณเนี่ยมีอากับกริยายังไงบ้างแล้วก็ยอมรับคำสั่งศาลหรือไม่อย่างไรครับไอ้คำสั่งศาลเนี่ยนายทักษิณเนี่ยยอมรับอยู่แล้วก็ได้รับความเป็นเท่าเทียมกับผู้ต้องหาคดีมาตรา112เช่นเดียวกับนักกิจกรรมทางการเมืองที่โดนมาตรา112ทั้งหมดที่ได้รับการประกันตัวเช่นกันครับวรชัยเนี่ยพูดตรงนี้นะครับนานๆวรชัยจะพูดแล้วน่าฟังที่สุดก็คือยกเว้นคนที่ทำผิดซ้ำซากเห็นไหมฮะคือคนเสื้อแดงเองเขาก็รู้ว่าการกระทำความผิดมาตรา112เนี่ยสิทธิเบื้องต้นคือการได้รับการประกันตัวยกเว้นว่าคุณจะได้รับการยกเว้นว่าคุณจะออกไปแล้วตั้งใจจะทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกขัดคำสั่งศาลนะฮะแต่ทีนี้เรื่องของ การยอมรับหรือไม่ยอมรับในข้อกล่าวหาเนี่ยวรชัยบอกทักษิณปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับเพราะไม่ได้ทำผิดไม่มีทางจะยอมรับความผิดครั้งนี้จะขอสู้ต่อในกระบวนการยุติธรรมยืนยันทักษิณไม่ได้ทำผิดเพราะทักษิณเป็นคนที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เรื่องการละเมิดไม่มีทางทำเด็ดขาดแล้วก็ยังพูดอีกนะครับบอกว่าแรงกดดันที่มาเหรอมันเป็นการโจมตีมาจากกลุ่มหน้าเดิมๆกปปสอะไรพวกนี้ทั้งนั้นทั้งที่เราเนี่ยไม่เคยเอาไปโจมตีในประเด็นดังกล่าวหมายถึงฝ่ายค้านนะฝ่ายค้านไม่เคยโจมตีทักษิณในประเด็นดังกล่าวเลยเรายังมีฝ่ายค้านอยู่เหรอฮะทุกวันนี้นะพอถามว่าทักษิณมีสีหน้าเคร่งเครียดหรือไม่วรชัยบอกไม่มีความเครียดก็มีภารกิจในแต่ละวันอยู่แล้วก่อนหน้าก็มีการพูดคุยทักษิณเองก็บอกว่าไม่ได้มีความเครียดเรื่องคดีความอย่างไรเพราะเชื่อว่าตัวเองไม่ผิดพอถามย้ำว่าทักษิณฝากบอกอะไรหรือไม่วรชัยบอกว่าทักษิณได้ขอบคุณประชาชนที่เป็นกำลังใจขอบคุณที่ไม่ทอดทิ้งกันถึงแม้ว่าตอนนี้ทักษิณจะมีข้อจำกัดเรื่องคดีความจึงไม่สามารถขับเคลื่อนทางการเมืองหรือออกมาพูดอะไรที่ก่อให้เกิดผลกระทบทางความคิดได้หากคดีจบสิ้นแล้วเชื่อว่าทักษิณจะไม่ทอดทิ้งประชาชนอย่างแน่นอนผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่ามีกระแสข่าวที่ออกมาว่านายทักษิณไม่ยอมให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเพราะมีเงื่อนไขกับศาลว่าจะขอไม่พูดหรือแสดงความคิดเห็นต่อคดีมาตรา112และไม่อยากให้เกิดความวุ่นวายบริเวณภายในศาลอาญาทั้งนี้ผู้สื่อข่าวพยายามที่จะสอบถามเกาะติดความเคลื่อนไหวของทักษิณแต่ทางเจ้าหน้าที่ศาลไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพแม้จะอยู่นอกรั้วศาลก็ตามก็อย่างที่เมื่อวานนะครับตั้งแต่คุณวิสุทธิ์ชัยนรุนประธานวิปรัฐบาลจนมาถึงวรชัยเหมมะเนี่ยมันเห็นร่องรอยของพรรคเพื่อไทยมันเห็นร่องรอยของทักษิณชินวัตรอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยจะยกข้อกล่าวอ้างว่าเอาละวันนี้เขาจะขอต่อสู้คดีความ112เขาไม่ได้ทำแต่เขาจะได้รับสิทธิประกันตัวเพราะเขาไม่ได้ทำซ้ำอีกเลยเมื่อวานคุณวิสุทธิ์ก็พูดอย่างนี้วรชัยก็พูดอย่างนี้คือถ้าเป็นคนธรรมดาที่ฟังภาษาคนเป็นต้องรู้เรื่องแล้วว่าเอาละถ้าคุณถูกมาตรา112แต่คุณไม่ได้ไปทำซ้ำคุณยอมรับคำสั่งศาลคุณก็จะไม่ได้โดนจับขังอีกคุณก็จะได้รับการประกันตัวคือเบื้องต้นเนี่ยทุกคนได้รับการประกันตัวอยู่แล้วแต่มันก็จะมีคนฟังไม่รู้เรื่องฮะคุณผู้ชมฮะลุงปนัสยาอันนี้เขาเรียกว่าอะไร Facebook หรือว่า Twitter ในแพลตฟอร์ม X Twitter นะครับบอกว่าหวังว่าวันนี้จะได้เห็นผู้ต้องหาคดี112ได้ประกันตัวเช่นกันยกตัวอย่างนะครับนายอานนท์เคยไปเกาหลีเพื่อรับรางวัลกวางจูก็กลับมาร่วมการพิจารณาตามปกติปีที่แล้วนี่เองศาลก็เจอนายอานนท์ทุกวันเพราะเป็นทนายแต่เมื่อยื่นประกันตัวกับอ้างเหตุว่ากลัวหลบหนีทั้งที่เขาไม่เคยหนีเลย
พวกเขารอสิทธิประกันในคุกก็บอกแล้วไงก็จะมีคนที่ พยายามจะไม่รับรู้เรื่องราวแล้วการโพสต์แบบเนี้ยมันไม่ได้เป็นผลดีกับพวกร่วมขบวนการเลย เพราะอะไรการตายของบุ้งก็จะถูกลื้อฟื้นขึ้นมา ให้คนเขาด่าบุ้งอีกทั้งที่คนก็ลืมไปแล้วว่าบุ้งอ่ะตายไปแล้วเหตุผลที่ตายก็เพราะว่าอดอาหารเอาที่เขาพูดอยู่ในคุกแล้วเหตุผลที่ไม่ได้ออกจากคุกก็เพราะว่าไปทำความผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกทีนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะรุ้งนะล่าสุดเนี่ยกฤษดางนุจจรัตน์ทนายความศูนย์ทนายความสิทธิมนุษยชนให้สัมภาษณ์กรณีอัยการสูงสุดนำตัวนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีส่งฟ้องศาลอาญามาตรา112นี่แหละแล้วก็บอกว่านี่เป็นความผิดเดียวกับเนติพรเสน่ห์สังคมหรือว่าบุ้งทะลุวังที่เสียชีวิตขณะถูกคุมขังบอกวันนี้เนี่ยศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ยได้มีการยื่นคำร้องขอประกันตัวผู้ต้องขังหรือจำเลยในคดีอาญามาตรา112เนี่ย6 คดีด้วยกันและคดีการเคลื่อนไหวทางการเมืองอีก4 คดีซึ่งทั้งหมดเนี่ยไม่ได้รับการอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวจากศาลอาญาซึ่งบังเอิญตรงกับวันที่นายทักษิณเนี่ยถูกส่งฟ้องมาตรา112ตนเองมุมมองว่าโดยหลักกฎหมายที่ยุติธรรมเนี่ยนายทักษิณต้องถูกสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์โดยมีสิทธิ์ในการปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างสู้คดีเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาเช่นเดียวกับผู้ต้องขังทางการเมืองอีกหลายคนซึ่งควรได้รับการได้สิทธิ์ดังกล่าวเช่นกันสำหรับคดีของนักโทษทางการเมืองศาลให้เหตุผลที่ไม่อนุญาตประกันตัวระบุเกรงจะหลบหนีโดยวันนี้ตนไม่ได้ตั้งใจจะเดินทางมายื่นคำร้องให้ชนกับนายทักษิณที่ถูกส่งฟ้องแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามสิ่งนี้จะเป็นข้อพิสูจน์กระบวนการยุติธรรมว่าดุลพินิจในการอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวเป็นไปตามหลักกฎหมายหรือไม่หรือเป็นไปตามอำเภอใจและความเชื่อทางการเมืองของผู้ตัดสินเท่านั้นซึ่งจะเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่านอกจากนี้ไม่ได้คาดหวังว่าหากนายทักษิณได้รับการประกันตัวแล้วลูกความของตนจะได้รับการประกันตัวเหมือนกันเพราะเป็นคนละเรื่องคนละประเด็นแต่ยืนยันถ้านายทักษิณไม่เคยประพฤติหลบหนีนะไม่มีพฤติการหลบหนีก็ควรได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวประกันตัวผู้ต้องขังหรือจำเลยในคดีอาญาที่เกี่ยวกับ112จำนวน6 คดีและที่เกี่ยวกับคดีการเคลื่อนไหวทางการเมือง4 คดีซึ่งไม่ได้รับการอนุญาตจากศาลอาญาให้ประกันตัววันนี้เดี๋ยวเราจะยื่นตอนนี้เลยนะครับยื่นเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวซึ่งบังเอิญมันมาชนกับวันที่คุณทักษิณมาแต่ถ้าถามความเห็นผมคิดอย่างนี้ครับว่าโดยหลักของกฎหมายที่ยุติธรรมคุณทักษิณต้องถูกสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์สิทธิในการประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างสู้คดีเป็นสิทธิของเขาอยู่แล้วเหมือนกับน้องๆเนี่ยต้องได้รับวันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นบทพิสูจน์อันนึงของกระบวนการยุติธรรมว่าดุลพินิจในการอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยเป็นไปตามหลักกฎหมายหรือเปล่าหรือเป็นไปตามอำเภอใจหรือเป็นไปตามความเชื่อทางการเมืองของแต่คนตัดสินวันนี้ก็จะพิสูจน์คือเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะมายื่นวันนี้เพียงแต่ว่าเมื่อเราก็ไม่รู้ว่าอัยการเลื่อนคุณทักษิณมาเป็นวันที่18วันนี้เรายื่นทั้งหมด12 คนที่นี่10ที่นี่เป็นคดี112 6 คดีที่ศาลอาญากรุงเทพใต้เป็น112 2 คดีทั้ง12 คดีเนี่ยศาลมีเหตุไม่ให้ประกันตัวยื่นมาหลายครั้งแล้วด้วยเหตุผลว่าเกรงว่าจะหลบหนีทนายบอกไม่รู้ว่าวันนี้ศาลว่าจะมีการนั่งพิจารณาเรื่องของมาตรา112ของนายทักษิณชินวัตรไม่ได้ตั้งใจที่จะยื่นมาชนกันแต่คราวนี้มีคำเปิดเผยนะคะจากการที่กรณีที่ทางด้านของศาลเนี่ยอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวนายทักษิณชินวัตรเนี่ยคือศาลพิเคราะห์เรื่องของความหนักเบาแห่งข้อหาแล้วก็พฤติการของคดีรวมไปถึงเนี่ยมองว่าการปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นสอบสวนที่ผ่านมาก็รับการปล่อยตัวชั่วคราวแล้วก็จำเลยเนี่ยมีที่พักอาศัยเป็นหลักแหล่งอยู่กับครอบครัวและโจทย์ก็ไม่ได้มีการคัดค้านในการปล่อยตัวชั่วคราวด้วยมีเหตุสมควรเชื่อว่าถ้าเกิดได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างการพิจารณาจำเลยจะไม่หลบหนีหรือไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือไปก่อเหตุอันตรายประการอื่นหรือขัดขวางการพิจารณาของศาลเลยอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างการพิจารณาแล้วเดี๋ยวจะมีการนัดอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่19 สิงหาคมอันนี้กรณีของนายทักษิณชินวัตรตอนนี้ฉากที่อยากเห็นที่สุดคือคุณวรชัยเหมะคุณต้องออกมาตอบโต้พวกเขาหรือยังเพราะเขาพยายามจะโยงไปถึงเรื่องนายทักษิณได้รับการประกันตัวส่วนพวกเขาไม่ได้รับการประกันตัวนี่ทำให้ผมเนี่ยจะต้องยอมเปลืองค่าเน็ตเข้าไปดูเลยนะฮะว่ามันมีข่าวเมื่อวันที่15 พฤษภาคม 2567พายุเนื่องจำนงออกมาโต้ตอบกรณีบุ้ง
ถูกกล่าวหาว่าไม่ได้รับการประกันตัว พายุนี่เขียนเลยบอกว่ากรณีบุ้งแม้จะเป็นคดีมาตรา112แต่ก็ได้รับการประกันตัวออกมาในระหว่างสู้คดี การที่บุ้งถูกถอนประกันและถูกควบคุมตัวอีกครั้งเกิดจากการประพฤติตัวที่ผิดต่อเงื่อนไขการประกันตัวจากการละเมิดอำนาจศาลนี่ชัดเจนมากนะฮะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ